สวัสดีครับพวกก็ช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีสูตรใหม่นะครับทำยางดำนี่นะครับของในครัวทั้งนั้นนะครับที่สำคัญนะครับมดไม่ขึ้นไม่ใช่โค้กนะครับไม่มีโค้กเนื่องจากปัญหาของโค้กก็คือว่ามดมันขึ้นมดขึ้นล้อนะครับไม่ไหวไปไหนหวานตลอดทางก็แย่อยู่นะอันนี้ไม่มีนะครับตัวนี้จะไม่มีไม่มีโค้กนะครับแต่ว่าเงาเดี๋ยวให้ดูเลยครับในคลิปเงาก็ใช้ได้เลยแหละเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับครับขั้นแรกนะครับเราต้องมาล้างให้มันสะอาดก่อนถ้ามันเลอะขี้ฝุ่นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าถึงทำไปทั้งเนี้ยมันจะเป็นคราบขี้ฝุ่นติดเต็มเลยนะครับล้างทำความสะอาดก็ไม่มีอะไรครับน้ำยาล้างจานเอาละก็ล้างมันเสร็จแล้วทิ้งให้แห้งครับแห้งสนิทเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันอีกทีเอาละครับคราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันนะครับส่วนผสมก็มีอยู่ว่านี่ครับสีผสมอาหารหรือท่านใดจะใช้โค้กก็ได้นะครับโค้กก็เป็นสีผสมอาหารเหมือนกันแต่ว่าทีนี้โค้กมันจะมีน้ำตาลด้วยหลายท่านเจอปัญหานะครับจอดใกล้ๆรังมดนี่มดขึ้นเต็มล้อเลยน้ำยาล้างจานครับตัวต่อไปแล้วก็น้ำมันพืชนะครับอันนี้เป็นน้ำมันปาล์มคราวนี้เรามาลองดูกันเลยครับใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้เท่าไหร่จากนั้นตามด้วยสีผสมอาหารสีน้ำตาลแก่หรือสีดำก็ได้นะครับสักฝาหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำมันพืชแล้วแต่เลยนะครับไม่ต้องเยอะนะก็ได้สักประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับใช้เจ้านี่ครับของน้ำอาจจะเติมน้ำลงไปสักนิดหน่อยก็ได้นะครับอันนี้ของผมมันมีน้ำอยู่แล้วนิดหนึ่งมีน้ำอยู่ในฟองน้ำเนี่ยมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้เห็นไหมครับน้ำยาล้างจานจะทำให้น้ำมันรวมตัวกับน้ำได้ถ้าโดยปกติเรามีน้ำกับน้ำมันจะไม่รวมกันแบบนี้มันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละน้ำยาล้างจานช่วยตรงนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูครับเราก็ทิ้งยางให้แห้งสนิทเนี่ยแต่พอดีของผมยังมีน้ำนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับพอได้อยู่นี่นะครับน้ำยาก็เช็ดไปเลยมันต้องบอกงี้ครับประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้เหมือนกับไอ้น้ำยาที่เขาขายเลยที่รูปทีเดียวมันเงาเลยแต่ก็ถือว่าเป็นของในครัวครับไม่ต้องซื้ออะไรบ้างจากนั้นนะครับเช็ดไอ้ตรงที่เป็นขอบแม็กนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งอีกแป๊บหนึ่งครับหลังจากทิ้งไว้สักพักเลยนะครับพอมันแห้งแล้วเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเงาเลยเงาวับเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะสู้พวกซิลิโคนออยล์ไม่ได้เนื่องจากว่ามันซิลิโคนออยล์เนี่ยมันอาจจะติดนานกว่านี้ตัวนี้ก็อาจจะอยู่ได้สักไม่แน่ใจว่าอยู่ได้สักเท่าไหร่นะครับสักวัน2 วันก็ดีแล้วเอาแค่ออกไปสวยๆงามๆแค่นิดหน่อยก็พอโอเคอยู่นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ถ้าไงไปลองทำกันดูนะครับสูตรนี้เนื่องจากว่ามันสะดวกง่ายดายมันเป็นของในบ้านทั้งนั้นเลยไม่ได้ต้องเราไม่ต้องไปซื้อหาอะไรให้มันวุ่นวายนะครับของในบ้านก็ใช้งานได้อยู่ขอบคุณมากครับถ้าไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับมาทำไหม